สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปดูความจริงที่ถูกฉาบไว้ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดี เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน ยามเย็นที่ฝนตั้งเขามามืดครึ้มแสงไฟสลัวจากสปอตไลท์ในเต็นท์รถมือสองแถวชานเมืองสะท้อนกับตัวถังรถยนต์สีขาวมุกที่จอดเด่นอยู่หน้าสุดมันดูใหม่กริบจนยากจะเชื่อว่าเป็นรถใช้งานมาแล้วหลายปีวินชายหนุ่มวัยทำงานที่พยายามเก็บหอมรอมริบมาทั้งปีเพื่อซื้อรถคันแรกยืนมองรถคันนั้นด้วยสายตาเป็นประกายเขาคิดแค่ว่าอยากมีรถไว้รับส่งแม่ไปโรงพยาบาลให้สบายกว่านี้ความประหยัดและคุ้มค่าคือสิ่งที่เขาโหยหาแต่เขาไม่รู้เลยว่าภายใต้ความเงางามนั้นมีเขี้ยวเล็บของปีศาจในคราบพ่อค้าซ่อนอยู่เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาหาเขาพร้อมกับชายวัยกลางคนสวมเสื้อเชิ้ตลายทางที่ปลดกระดุมเม็ดบนออกเผยให้เห็นสร้อยทองเส้นโตที่คอเสียอำนาจเจ้าของเต็นท์รถยิ้มกว้างจนเห็นฟันเลี่ยมทองเขาเดินเข้ามาตบไหล่วินเบาๆอย่างเป็นกันเองแล้วเริ่มร่ายมนต์สะกดทันทีเสียอำนาจบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของข้าราชการครูเกษียณคนหนึ่งที่รักรถมากใช้งานน้อยมากเลขไมล์เพิ่งจะแตะ 50,000 กิโลเมตรเองวินฟังแล้วก็เคลิ้มตามเพราะภาพลักษณ์ของคุณครูวัยเกษียณดูน่าเชื่อถือและสะอาดสะอ้านเหมือนกับสภาพรถที่เห็นแต่ความจริงที่อยู่หลังม่านเหล็กของห้องเครื่องคือกรรมวิธีที่เรียกว่าการปั้นดินให้เป็นดาวรถคันนี้จริงๆแล้วผ่านมือมานับไม่ถ้วนเคยติดถังแก๊สวิ่งรับจ้างจนเครื่องโทรมแต่เสียอำนาจสั่งให้ลูกน้องถอดชุดแก๊สออกทั้งหมดล้างห้องเครื่องจนเอี่ยมอ่องแล้วเอาจุกยางอุดรูที่เคยเจาะไว้เนียนจนมองไม่ออกด้วยตาเปล่าแถมยังใช้อุปกรณ์พิเศษกรอตัวเลขบนหน้าปัดจาก 300,000 เหลือเพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเล่มทะเบียนเดิมที่มีชื่อผู้ครอบครองยาวเหยียดถูกแจ้งหายเพื่อทำเล่มใหม่ให้ดูเหมือนว่ารถคันนี้มีเจ้าของเพียงคนเดียววินกำลังจะก้าวเข้าไปในกับดักที่ถูกวางไว้อย่างประณีตโดยที่มีครอบครัวของเขาเป็นเดิมพันในความเสี่ยงครั้งนี้หลังจากที่เสียอำนาจวานล้อมอยู่นานเขาก็เริ่มสังเกตเห็นอาการลังเลในแววตาของวินเขาจึงเปลี่ยนกลยุทธ์จากการโฆษณาสรรพคุณมาเป็นการกดดันทางจิตวิทยาแทนเสียอำนาจทำท่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแซงบอกวินว่าตอนนี้มีอีกเจ้าหนึ่งกำลังโอนเงินมัดจำมาเพื่อจองรถคันนี้ถ้าวินไม่ตัดสินใจตอนนี้รถมือเดียวสภาพนางฟ้าแบบนี้คงหลุดมือไปแน่ๆบรรยากาศรอบตัวเริ่มกดดันขึ้นเรื่อยๆเสียงฟ้าร้องครวญครางจากระยะไกลยิ่งทำให้วินรู้สึกว่าเขาต้องรีบทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้โอกาสนี้เสียไปวินเริ่มกังวลใจเขาจึงขอเปิดดูเล่มทะเบียนรถเสียอำนาจหยิบเล่มทะเบียนสีเขียวที่ดูใหม่เอี่ยมออกมาให้ดูวินเห็นชื่อเจ้าของคนล่าสุดเป็นผู้หญิงและระบุว่าเป็นการออกเล่มใหม่แทนเล่มเดิมที่สูญหายเขาไม่ได้เฉลียวใจเลยว่านั่นคือเทคนิคล้างเล่มเพื่อลบประวัติการโอนรถนับ10 ครั้งในอดีตออกไปเสียอำนาจอาศัยจังหวะที่วินกำลังพลิกดูหน้ากระดาษชวนคุยเรื่องค่างวดที่ดูเหมือนจะถูกแสนถูกเขาบอกว่าดาวแค่น้อยๆก็ออกรถได้แล้วแต่วินไม่ได้คำนวณเลยว่าดอกเบี้ยที่ซ่อนอยู่นั้นมหาศาลขนาดไหนเมื่อรวมยอดทั้งหมดออกมามันอาจจะแพงกว่ารถป้ายแดงรุ่นใหม่ซะด้วยซ้ำขณะที่วินกำลังจะหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นสัญญาจองรถเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเป็นลุงเข้มช่างซ่อมรถเก่าแก่ที่สนิทกับพ่อของวินโทรมาถามข่าวคราวเรื่องรถลุงเข้มเตือนด้วยน้ำเสียงแหบคร่าผ่านปลายสายว่าให้ระวังรถที่แจ้งเล่มหายและให้ลองมุดดูใต้ท้องรถดีๆว่ามีรอยอ๊อกหรือรอยเชื่อมที่ผิดปกติไหมวินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเขาเหลือบมองไปที่เสียอำนาจที่ตอนนี้นั่งจ้องเขาเขม็งด้วยรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติเหมือนก่อนหน้าสายตาของเสียอำนาจเริ่มเปลี่ยนจากความเป็นมิตรเป็นความหงุดหงิดที่เหยื่อเริ่มไหวตัวทันวินตัดสินใจเดินกลับไปที่รถคันนั้นอีกครั้งแล้วก้มลงมองที่ใต้ท้องรถตามคำแนะนำของลุงเข้มแสงแฟลชจากมือถือส่องไปกระทบกับรอยตะเข็บเหล็กที่ดูบิดเบี้ยวและมีคราบสนิมสีแดงเข้มซึมออกมาอย่างน่าประหลาดใจเสียงหยดน้ำฝน
ที่เริ่มตกลงมากระทบหลังคาสังกะสีรอบเต็นท์รถดังเปาะแปะสลับกับเสียงลมที่พัดกันโชกจนม่านพลาสติกที่กั้นโซนซ่อมรถสะบัดไปมาวินยังคงก้มหมอบอยู่กับพื้นปูนที่เย็นเฉียบสายตาจ้องเขม็งไปที่รอยตะเข็บเหล็กบริเวณคานล่างมันไม่ใช่รอยเชื่อมจากหุ่นยนต์ในโรงงานที่สม่ำเสมอแต่มันคือรอยอาร์คเหล็กด้วยมือที่พยายามเจียให้เรียบแล้วพ่นสีดำทับไว้หนาเตอะเขาจำคำเตือนของลุงเข้มได้แม่นยำว่ารถที่ดูใหม่ข้างนอกแต่มีรอยเชื่อมแปลกๆที่โครงสร้างแบบนี้ส่วนใหญ่คือรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักจนตัวถังฉีกขาดหรือไม่ก็เป็นรถที่ถูกตัดต่อเอาซากรถ2 คันมาเชื่อมต่อกันเป็นคันเดียวเสียอำนาจที่ยืนจ้องอยู่ข้างๆเริ่มมีสีหน้าเปลี่ยนไปรอยยิ้มที่เคยดูใจดีตอนนี้กลับกลายเป็นความบึ้งตึงดวงตาที่หรี่มองวินแสดงถึงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดเสียอำนาจแสร้งทำเป็นหัวเราะเบาๆในลำคอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้ดูเป็นปกติว่าอย่าไปคิดมากเลยพ่อหนุ่มรถมือ2มันก็ต้องมีเก็บงานสีคานล่างกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาพื้นถนนบ้านเรามันไม่ดีหินกระเด็นใส่จนเป็นรอยเขาก็แค่พ่นสีกันสนิมให้ใหม่เสียอำนาจพยายามจะดึงแขนวินให้ลุกขึ้นมาแต่จังหวะนั้นเองที่วินขยับตัวหลบแล้วยื่นมือไปลูบตรงรอยต่อที่เขาสงสัยเขาสัมผัสได้ถึงความสากและรอยนูนที่บิดเบี้ยวชัดเจนหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นด้วยความตื่นตระหนกวินลุกขึ้นยืนพลางปัดฝุ่นที่กางเกงเขาจ้องหน้าเสียอำนาจตรงๆแล้วถามด้วยเสียงสั่นเครือว่าเสียครับรถคันนี้เคยชนหนักไม่ใช่ไหมครับรอยเชื่อมที่คานล่างมันดูไม่เหมือนรถปกติเลยนะเสียอำนาจชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเปลี่ยนท่าทีเป็นฝ่ายรุกถูแทนเขาขยับเข้ามาใกล้จนวินได้กลิ่นบุหรี่จางๆจากลมหายใจเสียบอกว่าท่านหนุ่มจะมาดูรถเพื่อจับผิดแบบนี้เสียคงขายให้ไม่ได้หรอกนะรถราคาถูกขนาดนี้สภาพสวยขนาดนี้ใครเขาก็แย่งกันทั้งนั้นถ้าเรื่องมากนักก็เชิญไปดูที่อื่นได้เลยแต่ระวังนะมัดจำที่วางไว้เมื่อกี้เสียไม่คืนให้นะเพราะถือว่าทำเสียเวลาลูกค้าคนอื่นวินอึ้งไปกับคำพูดนั้นเขาเพิ่งนึกได้ว่าก่อนจะเดินมาดูใต้ท้องรถเขาเผลอเซ็นชื่อในใบจองแล้วยื่นเงินสดจำนวนหนึ่งให้เสียอำนาจไปแล้วตามคำขยันขยอในตอนแรกโดยที่ไม่ได้อ่านรายละเอียดในใบจองนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะมีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นจนกลายเป็นเสียงซัดสาดวินรู้สึกเหมือนถูกต้อนให้จนมุมเงินมัดจำก้อนนั้นคือเงินที่เขาทำงานพิเศษล่วงเวลามาหลายเดือนเพื่อเป็นค่าแรกเข้าในการออกรถเสียอำนาจเห็นวินเริ่มอ่อนลงจึงเปลี่ยนโทนเสียงกลับมานุ่มนวลอีกครั้งแบบคนเหนือกว่าเสียบอกว่าอย่าไปคิดมากเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวเสียจะแถมประกันเครื่องยนต์ให้เป็นพิเศษอีก6 เดือนคุ้มครองทุกอย่างรับรองว่าขับไปไม่มีสั่นไม่มีดับแน่นอนวินพยายามตั้งสติเขาไม่ได้กลัวแค่เรื่องรถชนหนักเสียแล้วแต่เขากลัวเล่ห์เหลี่ยมที่กำลังถูกป้อนให้อย่างไม่หยุดยั้งวินขอเปิดประตูเข้าไปนั่งในตำแหน่งคนขับเพื่อลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูอีกครั้งเสียอำนาจจำใจส่งกุญแจให้ทันทีที่วินก้าวเข้าไปในรถเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นบางอย่างกลิ่นที่น้ำหอมปรับอากาศราคาถูกพยายามจะกลบแต่มันก็ยังส่งกลิ่นสะสางออกมาจางๆกลิ่นนั้นมันชวนให้รู้สึกอึดอัดยังบอกไม่ถูกวินมองไปที่เพดานรถที่ดูเหมือนจะถูกหุ้มผ้ากำมะหยี่มาใหม่เอี่ยมผิดปกติอย่างไม่สอแหกเขาใช้นิ้วลองกดดูเบาๆสัมผัสใต้ผ้านั้นมันดูหยุบพองเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่และเมื่อเขามองไปที่ร่องระหว่างเบาะนั่งคนขับกับคอนโซลกลางเขาเห็นคราบสีน้ำตาลเข้มที่เช็ดออกไม่หมดคราบนั้นดูเหมือนเลือดที่แห้งกรังมานานความเย็นวาบแล่นพล่านไปทั่วไขสันหลังวินนึกถึงสิ่งที่ลุงเข้มเคยเล่าให้ฟังเรื่องรถที่มีคนตายในรถเต็นท์จะไปกว้านซื้อมาในราคาถูกแสนถูกเพื่อนำมาปั้นขายใหม่ในราคาปกติรถพวกนี้มักจะถูกเปลี่ยนภายในใหม่หมดเพื่อลบประวัติแต่บางครั้งร่องรอยแห่งความตายก็ยังหลงเหลืออยู่วินมือสั่นจนแทบจะจับพวงมาลัยไม่อยู่เขาเหลือไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกมองหลังเสียอำนาจยังคงยืนจ้องเขาจากข้างนอกรถด้วยสายตาที่ดูไร้อารมณ์ท่ามกลางสายฝนที่มืดมิดเสียอำนาจขยับเข้ามาใกล้กระจกฝั่งคนขับแล้วเคาะกระจกเบาๆพร้อมกับยิ้มในมุมปากแล้วพูดพึมพำว่าลองเครื่องดูสิหนุ่มรถคันนี้เจ้าของเดิมเขารักมากนะเขาแทบจะใช้ชีวิตอยู่ในรถคันนี้จนวินาทีสุดท้ายเลยล่ะวินพยายามจะเปิดประตูรถเพื่อออกไปจากที่นั่นแต่ปรากฏว่าระบบล็อกประตูไฟฟ้ากลับทำงานขึ้นมาเองเสียงดังแกรก
ประตูถูกล็อกแน่นจากข้างนอกเขากระชากมือจับประตูสุดแรงแต่ก็ไร้ขนเสียอำนาจที่อยู่ข้างนอกเริ่มหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะซ้อนทับกับเสียงฟ้าร้องลั่นทุ่งวินมองเห็นผ่านกระจกที่เต็มไปด้วยหยดน้ำฝนเสียอำนาจไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวเสียแล้วหลังม่านฝนที่มืดมิดนั้นดูเหมือนจะมีเงาตะคุ่มของใครบางคนนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถคันนี้ด้วยวินค่อยๆหันหน้าไปมองที่กระจกมองหลังอีกครั้งเพื่อความแน่ใจแล้วสิ่งที่เขาเห็นในเงานั้นทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจท่ามกลางเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆจนมองแทบไม่เห็นทางออกของเต็นท์รถแห่งนี้วินที่ถูกขังอยู่ในห้องโดยสารที่มืดมิดเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศแต่มาจากเงาปริศนาที่เขาสังเกตเห็นผ่านกระจกมองหลังหัวใจของวินเต้นรัวเหมือนกลองที่ถูกตีอย่างบ้าคลั่งเขารวบรวมความกล้าหันขวับไปมองที่เบาะหลังทันทีแต่สิ่งที่พบกลับเป็นเพียงความว่างเปล่าและเบาะหนังสีดำสนิทที่ดูใหม่เอี่ยมจนผิดปกติความเงียบภายในรถถูกทำลายด้วยเสียงเคาะกระจกจากเสียอำนาจที่อยู่ด้านนอกใบหน้าของเสียที่แนบชิดกับกระจกนั้นดูบิดเบี้ยวจากหยดน้ำฝนที่ไหลผ่านราวกับหน้ากากของปีศาจที่กำลังแสยะยิ้มเสียอำนาจกดรีโมทปลดล็อกประตูเสียงดังแกรกวินรีบผลักประตูออกมาสูดอากาศหายใจข้างนอกทันทีราวกับคนเพิ่งรอดพ้นจากการจมน้ำเสียอำนาจหัวเราะร่วนพลางบอกว่าแอร์รถคันนี้เย็นจัดจนทำให้คนตาฝาดไปเองแต่ความจริงที่วินเพิ่งเห็นใต้ท้องรถและกลิ่นสาบสางที่สัมผัสได้นั้นมันคอยย้ำเตือนว่าเขากำลังเจอกับอะไรเสียอำนาจเริ่มเปลี่ยนประเด็นเขาชวนวินเดินไปดูที่ห้องเครื่องอีกครั้งนี้เสียเปิดไฟสปอตไลท์ให้สว่างจ้ากว่าเดิมแล้วชี้ให้ดูความเงางามของน็อตทุกตัวที่ไม่มีรอยถลอกเสียพยายามอธิบายว่าที่เห็นรอยเชื่อมข้างล่างนั้นมันคือเทคนิคการเสริมความแข็งแรงให้กับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะซึ่งฟังดูยังไงก็ขัดกับหลักความเป็นจริงที่วินเคยศึกษามาวินเริ่มนึกถึงคำพูดของคนในวงการรถมือสองที่เคยเตือนเรื่องรถที่เรียกว่ารถตัดต่อบางครั้งเต็นท์ที่ไม่มีคุณธรรมจะไปซื้อซากรถที่ชนหนักจนส่วนหน้ายับเยินมาในราคาเศษเหล็กแล้วไปหาซากรถอีกคันที่ถูกชนท้ายจนเละแต่หน้ายังดีอยู่หรืออาจจะเป็นรถที่ขโมยมาเพื่อนำมาตัดครึ่งคันแล้วเอามาเชื่อมต่อกันเป็นคันใหม่การเชื่อมแบบนี้ถ้าช่างสีมือดีและมีการโป๊สีหนาๆก็จะหลอกตาคนซื้อได้เกือบสนิทแต่โครงสร้างภายในนั้นพังพินาศไปแล้ววินสังเกตเห็นรอยต่อเล็กๆบริเวณเสากลางรถที่ผ้าหลังคาเพเยอออกมาเล็กน้อยเขาเห็นรอยพับของเหล็กที่ถูกความร้อนจากไฟอาร์คจนบิดเบี้ยวนี่ไม่ใช่รถเดิมแต่มันคือแฟรงเกนสไตน์ในคราบรถยนต์ชัดๆเสียอำนาจที่เห็นวินเริ่มนิ่งไปก็เริ่มใช้จิตวิทยาหมู่โดยเรียกพนักงานในเต็นท์อีก2 คนให้เดินเข้ามาล้อมวินไว้พร้อมกับกดดันว่าถ้าไม่รีบตัดสินใจตอนนี้เงินจองที่จ่ายมาเสียคงต้องขอริบไว้เพราะเขาเสียลูกค้าเจ้าอื่นไปหลายคนแล้วในระหว่างที่คุยกับวินพยายามสงบสติอารมณ์ท่ามกลางการกดดันของเสียอำนาจและพนักงานที่ยืนล้อมรอบเขาเริ่มตระหนักว่าเงินที่เขาวางมัดจำไปนั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อเพื่อให้เขาเดินเข้าไปในกับดักที่ลึกกว่าเดิมเสียอำนาจหยิบเอกสารสัญญาฉบับหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วกางออกบนฝากระโปรงรถที่เปียกโชกเขาเร่งให้วินเซ็นเอกสารกู้เงินหรือที่เรียกว่าจัดไฟแนนซ์โดยบอกว่าเป็นข้อเสนอพิเศษสุดที่มีแค่คืนนี้เท่านั้นวินกว่าสายตาดูตัวเลขในสัญญาอย่างละเอียดตามที่เคยศึกษามาแล้วเขาก็ต้องสะดุดกับยอดรวมที่ต้องจ่ายทั้งหมดเมื่อลองคำนวณเงินดาวบวกกับค่างวดในแต่ละเดือนที่ระบุไว้พร้อมดอกเบี้ยที่สูงลิบลิ่ววินพบว่าราคาของรถมือสองคันนี้เมื่อผ่อนจบจะมีมูลค่าสูงกว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงรุ่นเดียวกันเสียอีกเสียอำนาจพยายามเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการบอกว่าผ่อนต่อเดือนมันถูกนะหนุ่มสบายกระเป๋ามีเงินเหลือใช้แต่เขาไม่ได้บอกเลยว่าดอกเบี้ยนั้นมันถูกคำนวณแบบคงที่ซึ่งแพงมหาศาลและที่สำคัญที่สุดคือในสัญญาข้อที่ 7ที่ระบุด้วยตัวอักษรเล็กจิ๋วว่าทางเต็นท์จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นหากมีการตรวจสอบพบปัญหาของสภาพรถหรือการโอนทะเบียนในภายหลังวินเริ่มพูดถึงเรื่องกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคขึ้นมาเพื่อขู่ให้เสียอำนาจยอมคืนเงินมัดจำเขาบอกว่าการจองรถสามารถยกเลิกได้หากโชว์รูมหรือเต็นท์ไม่สามารถทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ได้เช่นรถมีการชนหนักหรือโอนทะเบียนไม่ได้ตามที่อ้าง
แต่เสียอำนาจกลับทำสีหน้าเย็นชาแล้วบอกว่าในใบจองที่คุณเซ็นไปเมื่อครู่ผมระบุไว้ชัดเจนแล้วว่าคุณได้ตรวจสอบสภาพรถจนเป็นที่พอใจถึงวางเงินซึ่งวินจำได้ว่าเขาไม่ได้อ่านข้อความนั้นเลยเพราะความเชื่อใจในตอนแรกความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของวินเริ่มตีกันในหัวเขาจะยอมเสียเงินมัดจำก้อนนั้นไปหรือจะยอมแบกรับภาระหนี้ก้อนโตที่อาจจะนำพาความตายมาให้เขาและครอบครัวหากรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุจากการโครงสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานในขณะที่วินกำลังจะตัดสินใจทำบางอย่างเขาก็เหลือไปเห็นป้ายภาษีที่ติดอยู่กระจกหน้าเขาสังเกตเห็นเลขตัวถังที่ระบุในป้ายภาษีมันดูไม่ตรงกับเลขตัวถังที่เขาเห็นในเล่มทะเบียนที่เสียอำนาจให้ดูตอนแรกความสงสัยนี้ทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือการขอเปิดดูหมายเลขตัวถังที่อยู่ใต้เบาะนั่งฝั่งคนขับอีกครั้งเสียอำนาจมีท่าทีลนลานอย่างเห็นได้ชัดและพยายามจะขวางทางไว้แต่ในจังหวะนั้นเองมีรถกระบะอีกคันวิ่งเข้ามาจอดหน้าเต็นท์ด้วยความเร็วพร้อมกับชายชะกันกลุ่มหนึ่งที่เดินลงมาด้วยท่าทางทะมึงถึงวินเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การหลอกขายรถธรรมดาเสียแล้วแต่มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เกี่ยวพันกับรถเถื่อนหรือคดีอาชญากรรมที่ใหญ่กว่านั้นความจริงที่วินกำลังจะเปิดเผยนั้นอาจจะทำให้เขาไม่ได้แค่เสียเงินแต่มันอาจจะทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เดินออกไปจากหลังม่านแห่งนี้เลยก็ได้จากความตึงเครียดที่สะสมจนถึงขีดสุดเมื่อรถกระบะปริศนาพุ่งเข้ามาจอดพร้อมกลุ่มชายชะกันในชุดมืดมิดท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาวินยืนนิ่งค้างมือยังกำไฟฉายแน่นขณะที่ความลับใต้เบาะรถกำลังจะเปิดเผยสถานการณ์ตรงหน้าเริ่มเลวร้ายลงทุกขณะชายร่างสูงใหญ่ในชุดแจ็คเก็ตสีดำก้าวลงจากรถกระบะด้วยท่าทางคุกคามเขาเดินตรงเข้ามาหาเสียอำนาจโดยไม่สนใจสายฝนที่เปียกปอนเสียอำนาจที่เคยดูมีอำนาจสมชื่อกลับมีท่าทีลนลานอย่างเห็นได้ชัดเขาพยายามเดินเข้าไปขวางไม่ให้ชายคนนั้นเข้าใกล้รถคันที่วินกำลังดูอยู่วินฉวยจังหวะที่ทั้งคู่กำลังประจันหน้ากันก้มลงไปสำรวจหมายเลขตัวถังใต้เบาะคนขับอีกครั้งอย่างละเอียดแสงไฟสลัวจากโทรศัพท์มือถือเผยให้เห็นรองรายการขูดลบและตอกเลขใหม่ลงบนแผ่นเหล็กมันดูขรุขระและไม่เป็นระเบียบเหมือนเลขที่ออกมาจากโรงงานนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่ารถคันนี้ถูกสวมซากมาอย่างแน่นอนชายร่างสูงคนนั้นตะโกนข้ามเสียงฝนถามเสียอำนาจว่ารถคันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าจะส่งคืนบริษัทไฟแนนซ์ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนทำไมยังจอดโชว์หราอยู่นี่วินหูผึ่งทันทีความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่รถตัดต่อหรือรถย้อมแมวธรรมดาแต่มันคือรถที่ยังติดภาระผูกพันกับบริษัทสินเชื่อหรือที่เรียกว่ารถติดไฟแนนซ์ที่ถูกแอบเอามาปล่อยขายโดยไม่ผ่านกระบวนการทางกฎหมายเสียอำนาจพยายามลดเสียงให้เบาลงแล้วเข้าไปกระซิบกระซาบกับกลุ่มชายกลุ่มนั้นท่าทางเหมือนกำลังเจรจาต่อรองอะไรบางอย่างที่ดูไม่โปร่งใสเอาเสียเลยวินรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่คืบคลานเข้ามาเขาค่อยๆถอยห่างจากรถคันนั้นแต่พนักงานของเต็นท์2 คนที่ยืนคุมเชิงอยู่ก่อนหน้ากลับขยับเข้ามาขวางทางออกของเขาไว้หนึ่งในนั้นพูดด้วยเสียงเย็นชาว่าจะรีบไปไหนล่ะพี่สัญญายังเซ็นไม่เสร็จเลยนะเงินจองก็จ่ายมาแล้วจะทิ้งไปเฉยๆมันน่าเสียดายนะวินพยายามตั้งสติและนึกถึงคำพูดของลุงเข้มว่ารถพวกนี้ถ้าโอนทะเบียนไม่ได้เพราะติดไฟแนนซ์หรือเป็นรถขโมยมาเราจะเสียเงินฟรีแถมยังอาจติดคุกฐานรับของโจรด้วยเขาเริ่มมองหาทางหนีถีไล่แต่รอบข้างมีแต่กำแพงสังกะสีสูงชันและกลุ่มคนที่พร้อมจะรุมสกรัมเขาได้ทุกเมื่อในจังหวะที่เสียอำนาจกำลังเถียงกับกลุ่มชายชะกันอย่างรุนแรงวินสังเกตเห็นว่าที่คอนโซลหน้ารถมีสมุดจดบันทึกเล่มเล็กๆวางทิ้งไว้เขาเอื้อมมือไปหยิบมันมาอย่างรวดเร็วแล้วซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อบันทึกเล่มนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่บอกว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริงของรถคันนี้และเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัวไปมากกว่านั้นเสียอำนาจก็หันกลับมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตเสียเดินตรงเข้ามาหาเขาพร้อมกับชี้หน้าแล้วบอกว่าในเมื่อเห็นมากเกินไปแล้วก็คงต้องคุยกันยาวหน่อยนะหนุ่มบรรยากาศภายในเต็นท์รถตอนนี้หนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออกเสียอำนาจสั่งให้พนักงานพาตัววินเข้าไปในห้องกระจกเล็กๆที่ใช้เป็นห้องทำสัญญาห้องนั้นเหม็นอับไปด้วยกลิ่นบุหรี่และคราบกาแฟเก่าๆแสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบทีๆราวกับจะขาดใจกลุ่มชายชะกันที่มากับรถกระบะยังคงยืนคุมเชิงอยู่ด้านนอกหน้าต่างกระจกจ้องมองเข้ามาที่วินเหมือนเสือที่กำลังจ้องเหยื่อ
เสียอำนาจทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้บุหนังที่ขาดวินแล้ววางปึกกระดาษสัญญาลงบนโต๊ะเสียงดังปั้งเสียอำนาจเริ่มข่มขู่ด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขาบอกวินว่าเงินที่เขาวางมัดจำไปนั้นถูกนำไปจ่ายเป็นค่าดำเนินการต่างๆหมดแล้วถ้าวินคิดจะเบี้ยวหรือไม่เอารถคันนี้เสียจะแจ้งความดำเนินคดีว่าวินมาหลอกลวงทำให้ธุรกิจเสียหายและอาจจะพ่วงคดีบุกรุกในยามวิกาลเข้าไปด้วยวินพยายามโต้แย้งเรื่องหมายเลขตัวถังที่ถูกปลอมแปลงแต่เสียอำนาจกลับหัวเราะก้องห้องและบอกว่าใครจะเชื่อคำพูดของเด็กเมื่อวานซืนอย่างวินในเมื่อเอกสารทุกอย่างในมือเสียมันดูแนบเนียนไปหมดเสียอำนาจชี้ไปที่ข้อความในสัญญาที่ระบุว่าผู้ซื้อได้รับรถในสภาพที่พึงพอใจและตรวจสอบแล้วซึ่งวินเผลอเซ็นชื่อกำกับไว้ในตอนต้นโดยไม่รู้ตัวนี่คือเล่ห์เหลี่ยมที่เต็นท์รถบางแห่งใช้เพื่อบีบให้ลูกค้าจำยอมรับรถที่มีปัญหาไปการเร่งรัดให้ตัดสินใจการปกปิดเอกสารสำคัญและการใช้สัญญาที่เอารัดเอาเปรียบคืออาวุธที่พวกเขาใช้ล่าเหยื่อที่ขาดประสบการณ์วินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาเขาจะเอาเงินหลักแสนไปแลกกับรถขยะที่โอนไม่ได้แถมยังมีประวัติอาชญากรรมอย่างนั้นหรือขณะที่เขากำลังสิ้นหวังมือของเขาก็ไปสัมผัสกับบันทึกเล่มเล็กในกระเป๋าเสื้อเขาแอบเปิดมันดูใต้โต๊ะและพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆถึงการถูกข่มขู่และการถูกยึดรถอย่างไม่เป็นธรรมพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์หนึ่งที่เขียนกำกับไว้ว่าเบอร์แจ้งความเบาะแสวินพยายามทำใจดีสู้เสือเขาแสงทำเป็นอ่อนลงแล้วขอน้ำดื่มสักแก้วเพื่อหาทางปลีกตัวเสียอำนาจที่คิดว่าวินยอมแพ้แล้วจึงพยักหน้าให้ลูกน้องไปเอาน้ำมาในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นวินรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาหวังจะส่งข้อความหาลุงเข้มหรือโทรแจ้งตำรวจแต่ความหวังก็ดับวูบเมื่อเขาพบว่าในบริเวณนี้ถูกติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณโทรศัพท์อย่างผิดกฎหมายทำให้หน้าจอมือถือของเขาขึ้นคำว่าไม่มีบริการทันใดนั้นเองเสียงฟ้าร้องก็ดังลั่นจนห้องกระจกสั่นสะเทือนตามมาด้วยเสียงโครมใหญ่จากด้านนอกรถคันขาวมุกที่วินเพิ่งลงมาฝากระโปรงหลังของมันดีดตัวเปิดขึ้นเองอย่างแรงท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของทุกคนสิ่งที่กระเด็นออกมาจากฝากระโปรงหลังรถนั้นไม่ใช่แค่ยางอะไหล่หรือเครื่องมือช่างแต่มันคือสิ่งที่ถูกห่อด้วยผ้าพลาสติกสีดำมิดชิดที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนทุกคนต้องเอามืออุดจมูกเสียอำนาจหน้าซีดเผือดเป็นไก่ต้มความลับที่เขาพยายามซ่อนไว้หลังม่านของรถคันนี้ดูเหมือนจะเริ่มเปิดเผยออกมาด้วยแรงอาถรรพ์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้วินมองเห็นมือที่เหี่ยวแห้งโผล่ออกมาจากห่อพลาสติกนั้นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่น่าประพึงกว่ายิ่งกว่าการโดนโกงเงินความเงียบที่น่าอึดอัดถูกทำลายลงด้วยเสียงกรีดร้องของลมพัดแรงเสียอำนาจที่เคยยืนคุมสถานการณ์อย่างผู้เหนือกว่าบัดนี้กลับซุดตัวลงกับพื้นปูนที่เปียกแฉะใบหน้าของเขาซีดเผือดจนดูเหมือนคนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงดวงตาเบิกโพลงจ้องมองไปที่ห่อพลาสติกสีดำที่เพิ่งกระเด็นออกมาจากท้ายรถคันขาวมุกชายชะกันกลุ่มที่อ้างตัวเองเป็นฝ่ายติดตามหนี้สินเองก็ชะงักฝีเท้าลงพวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อทวงรถธรรมดาแต่ดูเหมือนความลับที่ซ่อนอยู่หลังม่านของเต็นท์รถแห่งนี้จะใหญ่หลวงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดวินพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายเขาถอยกรูดไปจนหลังชนกับผนังห้องกระจกลมหายใจหอบถี่ด้วยความหวาดกลัวแต่สมองยังคงทำงานอย่างหนักเขาเริ่มประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดจากสมุดบันทึกที่เขาแอบหยิบมาได้ในนั้นระบุถึงเลขทะเบียนเดิมก่อนที่จะมีการล้างเล่มไหนรถคันนี้ไม่ใช่แค่รถมือสองที่ผ่านการใช้งานหนักแต่มันคือรถที่ถูกใช้ในเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อหลายเดือนก่อนเจ้าของรถตัวจริงที่ถูกแจ้งหายไปพร้อมกับรถคันนี้บัดนี้ชิ้นส่วนบางอย่างของเขาอาจจะยังคงวนเวียนและถูกซ่อนไว้ในโครงสร้างที่ถูกตัดต่อใหม่เพื่อทำกำไรมหาศาลให้กับคนอย่างเสียอำนาจเริ่มคืบคลานเข้าไปหาห่อพลาสติกนั้นด้วยท่าทางที่ดูเสียสติเขาพึมพำออกมาว่ามันควรจะถูกจัดการไปนานแล้วช่างที่จ้างมาทำรถบอกว่าล้างทุกอย่างจนเอี่ยมแล้วนี่นาคำพูดลุดปากนั้นคือการสารภาพผิดโดยจำนนต่อหลักฐานวินเห็นจังหวะที่พนักงานเต็นท์คนหนึ่งที่ยืนคุมเขาอยู่กำลังตกตะลึงเขาตัดสินใจใช้แรงทั้งหมดที่มีผลักพนักงานคนนั้นจนล้มลงแล้ววิ่งฝ่าสายฝนออกไปที่ประตูหน้าเต็นท์แต่ทว่าเสียงปลดล็อกประตูอัตโนมัติของรถคันขาวมุกกลับดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่สตาร์ทติดเองอย่างเป็นปริศนาแสงไฟหน้ารถสว่างจ้าพุ่งตรงมาที่วินราวกับว่ามันมีความตั้งใจที่จะไม่ให้ใครออกไปจากที่นี่ในคืนนี้
เสียอำนาจตะโกนสั่งให้ลูกน้องจับตัววินไว้ เพราะหากความลับเรื่องการฆาตกรรมและซ่อนเร้นศพหลุดออกไป ทุกอย่างที่เขาสร้างมาต้องพินาศวินถูกไล่ล่าท่ามกลางความมืดและเสียงฟ้าร้อง เขาไม่มีทางออกอื่น นอกจากต้องปีนขึ้นไปบนกองซากรถเก่าที่รอการตัดต่อ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังเต็นท์ที่นั่นเขาเห็นรอยเลือดเก่าและเศษเสื้อผ้าที่ติดอยู่ตามซากเหล็กเหล่านั้น ตอกย้ำความอำมหิตของธุรกิจมืดที่ทำบนซากความตายของเพื่อนมนุษย์ ในวินาทีที่เขาคิดว่าคงไม่รอด แสงไฟสีแดงน้ำเงินของรถตำรวจก็เริ่มวูบวาบอยู่ที่ปากซอยไกลๆ เสียงไซเรนของรถตำรวจดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกลบเสียงสายฝนเสียอำนาจพยายามจะสตาร์ทรถกระบะเพื่อขับหลบหนีออกทางช่องทางลับด้านหลังแต่กฎแห่งกรรมมักจะทำงานในเวลาที่เราคาดไม่ถึงรถที่เสียอำนาจเลือกขับออกไปนั้นกลับเป็นรถซากตัดต่ออีกคันที่เพิ่งทำเสร็จแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบระบบเบรกทันทีที่เขาเหยียบคันเร่งสุดตัวเพื่อพุ่งชนรั้วสังกะสีระบบช่วงล่างที่เชื่อมต่อไว้อย่างลวกๆก็เกิดฉีกขาดกระทันหันรถเสียหลักหมุนคว้างพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูงหน้าเต็นท์อย่างรุนแรงเสียงระเบิดดังสนั่นพร้อมกับประกายไฟที่พวยพุ่งเสียอำนาจถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับพวงมาลัยในสภาพที่ไม่ต่างจากซากรถที่เขาหลอกขายให้คนอื่นวินที่ปีนลงมาจากกองซากเหล็กยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบกุลีกุจอเข้ามาควบคุมสถานการณ์สารวัตรหนุ่มที่นำทีมบุกเข้าตรวจค้นเดินเข้ามาหาวินพร้อมกับขอบคุณที่เขาโทรศัพท์แจ้งเบาะแสผ่านระบบแจ้งความลับในจังหวัดที่สัญญาณโทรศัพท์เปิดออกมาเพียงชั่วครู่จากการที่หม้อแปลงระเบิดภายหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเต็นท์รถแห่งนี้คือแหล่งกบดานของขบวนการค้ารถเถื่อนรายใหญ่ที่มีพฤติกรรมนำซากรถอุบัติเหตุและรถที่ติดคดีฆาตกรรมมาสวมทะเบียนใหม่เพื่อขายให้ลูกค้าที่ไม่รู้เท่าทันเทคนิคการล้างเล่มการกรอไมค์และการแอบอ้างว่าเป็นรถบ้านมือเดียวทั้งหมดถูกใช้เพื่อพรางตาจากความจริงที่เน่าเฟะวินรอดชีวิตมาได้แต่เขาก็ต้องเสียเงินมัดจำไปอย่างถาวรเพราะเงินเหล่านั้นถูกยึดเป็นของกลางในคดีอาญาแต่นั่นก็ถือเป็นราคาที่ถูกมากหากเทียบกับการที่เขาเกือบจะต้องแบกรับรถต้องสาปคันนั้นไปตลอดชีวิตเรื่องราวของวินเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ทุกคนที่กำลังมองหารถมือสองอย่าให้ราคาที่ถูกเกินจริงหรือลมปากของพ่อค้าที่เร่งรัดการตัดสินใจมาบดบังสายตาของคุณการตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดการไม่เซ็นสัญญาเปล่าและการพาผู้เชี่ยวชาญไปมุดดูใต้ท้องรถทุกครั้งคือเกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุดเพราะในโลกของธุรกิจสีเทาการผิดสัญญาเพียงนิดเดียวอาจหมายถึงการเสียเงินทั้งหมดหรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตหากรถคันนั้นมีประวัติที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านบทสรุปของเรื่องนี้บอกเราว่ากรรมที่เกิดจากการหากินบนความตายและความทุกข์ของผู้อื่นมักจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่สยองขวัญที่สุดเสมอเหมือนกับที่เสียอำนาจต้องจบชีวิตลงในซากเหล็กที่เขาหลอกลวงคนอื่นมาทั้งชีวิตความจริงอาจจะถูกซ่อนไว้ได้นานแต่ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้นขอให้ทุกท่านโชคดีและระมัดระวังในการเลือกรถคู่ใจแล้วพบกันใหม่ในรายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสวัสดีครับ